งสวัสดิ์ครับนะครับแฟนทุกคนชีวิตลูกแย่เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้พ่อป่วยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขาทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกทีหมดพ่อคอยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขาสักทีให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นสิทธิ์คนเราได้ส่งเสียงช่วยกันครับน้องสิ่งที่เขาเพื่อนจะรักสิ่งให้โลกให้คนรักเมตตาให้โลกโด่งดังเราเลิศนะเชื่อเสียงของเราบ้านรักมาให้มองให้มาเพื่อนรักให้เกิดโด่งดังให้เรียก